อีกแล้วนะคะวันนี้เราจะไปทำอะไรกันคะคุณแก้ววันนี้นะคะคุณครูแก้วกับคุณครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กัน การทดลองมีชื่อว่าพายุใต้น้ำเดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกันเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะเด็กๆก็จะมี 1. ช้อนโต๊ะก้านยาว 2. แก้วพลาสติกทรงสูง 3. น้ำเปล่าและ 4. สีผสมอาหารชนิดน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆขั้นตอนที่1นะคะเด็กๆให้เด็กๆเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วเด็กๆไม่ต้องเทเต็มนะคะแล้วก็ค่อยๆเทด้วยค่ะจากนั้นให้เด็กๆใช้ช้อนก้านยาวคนลงไปในแก้วเป็นขั้นตอนที่2เพื่อทำให้เกิดพายุหมุนเลยนะคะแล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิคะในแก้วเกิดอะไรขึ้นเอ่ยขั้นตอนที่3นะคะให้เด็กๆหยดสีผสมอาหารลงไปในแก้วแล้วสังเกตดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดพายุหมุนเลยใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆลองสังเกตดูสิคะในแก้วเกิดพายุหมุนเลยใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูนะคะจะลองเติมสีแดงลงไปว้าวเด็กๆสังเกตดูสิคะเกิดพายุหมุนรุนแรงมากสวยไหมคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนำการทดลองไปทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆการทดลองวิทยาศาสตร์พายุใต้น้ำของคุณครูแก้มแล้วก็คุณครูเปิ้ลสนุกไหมคะเด็กๆทราบไหมคะว่าทำไมจึงเกิดพายุใต้น้ำขึ้นคุณครูเปิ้ลช่วยเฉลยหน่อยค่ะเป็นเพราะว่าเมื่อเราใช้ช้อนคนทำให้เกิดพายุหมุนและหยดสีลงไปจะทำให้สีหมุนไปตามแรงหมุนของน้ำที่กำลังหมุนวนเมื่อเวลาผ่านไปสีก็จะค่อยๆไปผสมกับน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอการทดลองพายุใต้น้ำแล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะแล้วอย่าลืมทำการบ้านตามตาร